เรามาดูเฉลยนะครับ ในข้อ23เนี่ยน้องครับเราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยเป็นเลข2เลข3แล้วก็เลข4นะครับเลข2เลข3และเลข4คอลนเนี่ยคือเลข12ครับน้องๆก็เอา12เนี่ยคูณทั้งสองข้างของสมการแล้วก็แจกแจงเข้าไปนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราก็เอา12เนี่ยแจกแจงเข้าไปพจน์ที่1พจน์ที่2นะครับพจน์ที่3แล้วก็พจน์ที่4ครับทางขวานี่เป็นพจน์ที่4 12คูณทางขวาขั้นแรกใครไม่เข้าใจยกมือมีไหมครับใครไม่เข้าใจครับทุกคนเข้าใจทีนี้เราก็ตัดทอนเห็นไหมหาคอนอเสร็จคูณทั้งสองข้างแล้วตัดทอน2 1 2 2 6 12 3 1 3 3 4 2ทำความเข้าใจตรงนี้ก็จะกลายเป็น12คูณ6ได้72ลบ 6x บวก6เนี่ยตรงเนี้ยลบ6คูณลบ1เนี่ยได้บวก6นะครับแล้วตามมาด้วยลบ4คูณ x ได้ลบ 4x ลบ4คูณลบ2ได้บวก8นะครับ4 1 4 4 3 2เอา3คูณเข้าไปคนที่ทำมาแล้วข้อนี้ตอบอะไรครับมีหลายคนตอบ11มีคำตอบอื่นไหมครับมีไหมไม่มีเนาะเรามาดูต่อหลังจากนั้นเราก็เอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกันนะครับ72บวก6เนี่ยได้78บวก8ได้86นะครับแล้วก็ลบ 10x มีค่าเท่ากับ9ลบ 3x ครับใครไม่เข้าใจยกมือถามเลยย้ายลบ 3x ไปทางซ้ายย้าย86ไปทางขวาลบ 10x บวก 3x มีค่าเท่ากับ9ลบ 86ซึ่ง9ลบ 86เนี่ยได้ออกมาเป็นลบ 77นะครับตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 7x เท่ากับลบ 77เก่งมากครับ x เท่ากับลบ 77หารด้วยลบ 7ถูกต้องครับน้องครับตอบ11เก่งมากนี่คือข้อแรกนะครับที่ครูให้เป็นการบ้านต่อไปนะครับการบ้านข้อต่อไปก็คือข้อที่24นะครับเรามาดูข้อที่24มีน้องคนไหนไม่เข้าใจข้อ23บ้างยกมือครับไม่มีเนาะต่อเลยในข้อที่24นะครับน้องๆครับเราจะเห็นว่าตัวส่วนเนี่ยมี11 22แล้วก็2คอนอคืออะไรครับ22เป็นไงบ้างข้อนี้ทำมาแล้วตอบเท่าไหร่ครับลบ 7ครับมีคนตอบลบ 7คำตอบอื่นมีไหมครับข้อ24นะครับคอลนอเนี่ยของ11กับ22แล้วก็2เนี่ยก็คือ22แล้วก็22เนี่ยไปคูณทั้งซ้ายและขวาของสมการหลังจากนั้นก็แจกแจงเข้าไปนะครับซึ่งเราก็รัดเลย22คูณพจน์ที่1 22คูณพจน์ที่2นี่ครับต่อไปนะครับ22คูณทางขวาพจน์ที่1นะครับและ22คูณทางขวาพจน์ที่2ครับปึ๊บใครไม่เข้าใจถามเลยครับถามได้ตรงนี้เราก็คูณธรรมดาเลยเนาะ13คูณ22ได้อะไร13คูณ20ได้260 13คูณ10เนาะได้220โทษที13คูณ10ได้220แล้ว22ไปคูณ3ได้66แล้วก็บวก66เท่าไหร่286ตัวนี้ก็ได้ออกมาเป็น286นะครับ
ตัวนี้ลบ2ทันไหมน้องก็เอาลบ2เนี่ยคูณเข้าไปลบ2คูณ9ได้อะไรลบ18ลบ2คูณกับลบ x ได้อะไรครับบวก 2x ตรงนี้ก็ตัดทอนนะฮะเหลือ 3x ตรงนี้ก็ตัดทอนครับเหลือ 11ใครไม่เข้าใจยกมือขั้นตอนไหนไม่เข้าใจตรงนี้อย่าผิดเนี่ยลบคูณลบได้บวกเนี่ยอย่าลืมนะครับ25คูณ11นะครับ25คูณ10ได้250บวก25เป็น275ก็บวก275เข้าไปทำความเข้าใจตรงนี้เอามาลบกันได้268โอเคนะมันก็จะกลายเป็น 2x ลบ 3x เท่ากับ275ลบ268ตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ x มีค่าเท่ากับ7นะครับหารด้วยลบ1ทั้งซ้ายและขวาหารด้วยลบ1ทั้งซ้ายและขวาครูถามน้องว่า x ตอบเท่าไหร่ครับลบ7เก่งมากครับสุดยอดมากใครไม่เข้าใจถามเลยนะครับตอนนี้เนี่ยห้องเราหลายคนเนี่ยเบสิกเรื่องสมการแน่นแล้วนะครับใครไม่แน่นเนี่ยก็ถามนะ24ผ่านต่อไป25ดีมากครับน้อง24ผ่านต่อไป25ครับ286ลบ18มันได้268ใช่ไหมครูรัดไปสเต็ปหนึ่งจริงๆต้องเขียนเป็น268ตรงนี้ก่อนแต่ครูรัดโดยการย้ายข้างเลยดีมากครับครูชิดถามได้เลยน้องต่อไปครับ24ผ่านมีใครไม่เข้าใจ24บ้าง25น้องๆหาคอรนอของตัวส่วนนะครับคอรนอของ3 6แล้วก็42ตัวที่เยอะสุดก็คือ42นะครับหาคอรนอแล้วได้42อะไรครับโอเคเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวครูขอเขียนละเอียดนิดนึงดูโจทย์ข้อนี้นะดูลักษณะครับครูต้องการให้น้องสังเกตลักษณะสมการเศษ1/3คูณด้วย1ลบ 2x ลบเศษ1/6คูณด้วย4ลบ 5x จะมาบวกด้วยเศษ13/42ครับน้องๆครับน้องจะเห็นว่าตรงนี้เครื่องหมายลบตัวนี้เครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางซ้ายเนี่ยถ้าครูถามน้องว่ามีกี่พจน์น้องจะตอบว่ามี3พจน์คำว่าพจน์เนี่ยหรือเทอมในทางคณิตศาสตร์เนี่ยนะมันจะขั้นด้วยหมายบวกหรือลบบวกหรือลบบวกก็ได้หรือลบก็ได้แบบนี้เขาเรียกว่าทางซ้ายเนี่ยมี3พจน์ทางขวามี1พจน์คอรนอคือ42เราก็42เนี่ยไปคูณทั้ง2ข้างแล้วเต็มตัวแจกแจง42คูณพจน์ที่1เรียบร้อยครับนี่คือ42คูณพจน์ที่1เห็นไหมครับครูเอา42นี่คูณทั้ง2ข้างของสมการนี้ตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเกิดทางซ้ายกับทางขวามันเท่ากันเนี่ยน้องเอา42ไปคูณทั้ง2ข้างมันก็ยังคงเท่ากันนี่คือหลักคณิตศาสตร์ตัวนี้นะครับเราก็จะแจกแจงเข้าไปแจกแจงเข้าไปแจกแจงเข้าไปมันก็จะกลายเป็น42คูณด้วยเศษ1/3วงเล็บ1ลบ2อีกสอนเบสิกใหม่หมดเลยนะครับต่อไปนะครับน้องลบ42คูณพจน์ที่2เศษ1/6คูณ4ลบ 5x ครับใครไม่เข้าใจถาม
ถามได้ ต่อไปนะครับบวกด้วย42คูณด้วยเศษ13ส่วน42ครับทางขวาได้0ครับน้องครับทางขวาได้0ใครไม่เข้าใจถามขั้นต่อไปก็ตัดทอนเห็นไหมเดี๋ยวพอน้องเรียนสมการเรียนสมการกำลังสองทางคณิตศาสตร์นี่มันไม่ชอบตัวส่วนเนาะมันจะชอบกำจัดตัวส่วนนี่คือข้อสังเกตที่ครูตั้งให้น้องนะน้องๆครับ3 คูณ 1ได้3ครับ3 42 6 1 6 6 7 42คูณ1 42คูณ1ครับเท่านี้ก็จะกลายเป็น14คูณ1ได้14ค่อยๆเขียนก่อนคูณด้วย1ลบ 2x ลบ7คูณด้วย4ลบ 5x แล้วบวกด้วย13เท่ากับ0ทำความเข้าใจครับใครไม่เข้าใจถามขั้นต่อไปก็คือแจกแจงเอา14เนี่ยแจกแจงเข้าไป14คูณ1ได้14คูณ1ได้14คูณลบ 2x ได้ลบ 28x แล้วก็ลบ 28แล้วก็บวก35x นะครับแล้วก็บวก13เท่ากับ0ใครไม่เข้าใจครับขั้นนี้ต่อไปนะครับ14ไปลบกับ28มันจะกลายเป็นลบ14ครับตอบเท่าไหร่ข้อนี้ตอบเท่าไหร่เศษ1ส่วน7มีคำตอบอื่นไหมครับน้องๆครับมันจะกลายเป็นลบ14บวก13มันจะกลายเป็นลบ1ครับแล้วก็ 28x บวก 35x ได้ 7x เท่ากับ0ครับเก่งมากครับน้องสุน 7x เท่ากับ1 x เท่ากับ1ส่วน7ถูกต้องครับเก่งมากเก่งมากต่อไปเราจะมาดูต่อข้อ26นะครับทำความเข้าใจ25ผ่าน26หาคอนอของตัวส่วน12กับ15นี่เจอบ่อยมากเลยแนะนำให้จำก็ดี60ไง12คูณ5ได้60 15คูณ4ได้60คอรนอมันคือ60ครับทำความเข้าใจตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา60เนี่ยไปคูณทั้งสองข้างข้อ26ครับ60คูณพจน์ที่1นี่คือพจน์ที่1นะครับเศษ1ส่วน12คูณด้วย 9x ลบ 2พจน์ที่1ข้อนี้ครูก็ลัดการเขียนโจทย์ไปละแล้วก็เอา60ไปคูณทุกพจน์เลยใครไม่เข้าใจถามนะครับนี่คือการเอา60ไปคูณพจน์ที่1ลบ60คูณพจน์ที่2นี่คือการเอา60ไปคูณพจน์ที่2น้องๆครับต่อไปนะครับเราจะเอา60เนี่ยไปคูณพจน์ที่3ก็คือเลข4ครับเตรียมตัวเอา12เนี่ยตัดทอน12 1 12 5 60 5คูณ1ได้5แล้วคูณด้วย 9x ลบ 2ครับ15 1 15 15 4 60ครับมันจะกลายเป็นลบ4คูณด้วย x ลบ1มีค่าเท่ากับ240ครับทำความเข้าใจตรงนี้ก็เอา5แจกแจงเข้าไปเอาลบ4แจกแจงเข้าไปคำตอบข้อนี้ได้อะไรครับน้องๆที่ทำมาแล้วตอบ6ดีมากเลยจักรพันธ์เป็นไงบ้างลองฝึกด้วยตัวเองหรือเปล่าจักรพันธ์โอเคแสดงว่าตอนนี้หลายคนเริ่มจับทางเรื่องสมการได้แล้วมันก็มีอยู่แค่นี้น้องหาคอรนอเสร็จเอาคอรนอคูณ2ข้างแล้วแจกแจงเพื่อกำจัดตัวส่วนมีอยู่แค่นี้เข้าใจไหมแต่มันสำคัญมากเลยเนี่ยเรื่องเนี้ยมันทำให้คนชอบให้คนเกลียดคณิตศาสตร์มาเยอะแล้วครับน้องแล้วเดี๋ยวพอม.2 น้องเรียนการแยกของผู้นำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้โหมีพี่ๆจะขึ้นม.ปลายเนี่ยคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยเขาลืมหมดแล้วฐานเขา
ลืมหมดแล้วเนี่ยฐานเขาไม่ค่อยแน่นเนี่ยนะโอ้โหมาขอให้ครูช่วยสอนนี่เยอะมากน้องเนี่ยต้องเอาฐานเนี่ยให้แน่นมันจะให้เรียนได้รู้เรื่องไงทุกวันนี้หลายคนเรียนคณิตศาสตร์นี้รู้เรื่องพอตอนบทที่แล้วแล้วก็เทอมที่แล้วเนี่ยคล่องไงระบบจำนวนเต็มคล่องบวกลบจำนวนเต็มลบคล่องตรงนี้ก็จะกลายเป็น 45x ลบ 10 ลบ 4x บวก 4ใครไม่เข้าใจถามครับเท่ากับ240ครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 41x ลบ 6 เท่ากับ240ย้ายลบ 6 ไปทางขวามันจะกลายเป็น 41x เท่ากับ240บวก 6 กลายเป็น246 x จึงเท่ากับ246หารด้วย 41 41คูณ1 41คูณ6ครับ x เท่า 6 นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวครูจะฝากแบบหัดไว้นะครับให้น้องลองทำ27 28 29 30แล้วก็31นะครับแล้วเดี๋ยวครูมาเฉลยอีกทีนึงนะครับ